นี่คือหนึ่งในเส้นทางเดินป่าที่สวยที่สุดในประเทศจีนสวยเนาะแล้วกิ๊บก็ถามตัวเองว่าคิดดีแล้วใช่ไหมที่มาเนี่ยนู่นนะคือผมนู้นตกโคลนไปครึ่งขานึกว่าจะถึงแล้วอ่ะก็ยังไม่ถึงก็ยังขึ้นต่อเป็นไง เข้าเสียวเลย ตัวตกน้ำแบบคือมันต้องไต่อย่างเงี้ยก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะเส้นทางที่เราจะไปกันมีชื่อว่าเส้นทางโบราณอูซุนหรือว่าอูซุน Ancient Trail ต้องเดินเท้าทั้งหมด6วันไฮไลท์ก็คือทะเลสาบสวรรค์ที่สีสวยเหมือน Photoshop มาเราเริ่มต้นกันที่อุรุมฉีเมืองหลวงของแคว้นซินเจียงเดี๋ยวเราต้องนั่งรถไฟ5ชั่วโมงครึ่งไปยังเมืองที่มีชื่อว่าเมืองอี้หนิงเป็นไงบ้างแค่เข้าสายรถไฟ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เจมส์จี้จุด เดี๋ยวเธอ ก็อีลุงตุงนังมากไม่โอเค จะรู้เสียงเข้าไหมเนี่ยจะรู้ได้ยังไง เข้าว ะ หรอมั้ง เข้าเลยเนาะเหนื่อยยัง แล้วอ่ะ เหนื่อยก็เดินตายอันนี้เรากำลังจะนั่งรถไฟจากบูรุมฉี อุบลฉีไปซินเจียง บูรุมฉีเป็นเมืองหลวงไม่ใช่เสียงแรงเหรอซินเจียงเป็นมณฑลนั่นแหละบูรุมฉีเป็นเมืองหลวงของมณฑลแต่ว่าเรากำลังนั่งไปเมืองเราจำได้เทเคสิอะไรเป็นเมืองอ่ะด้วยเราจดไว้ เดี๋ยวขึ้นซับไตเติลให้ตรงนี้นะ หลังจากเมืองอี้หนิงเราก็นั่งรถบัสไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะไปยังเมืองชื่อเทอร์เกอร์ซืออ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่นี่คือที่พักของเราคืนนี้เรานั่งเครื่องบินมาเรานั่งรถไฟมา6ชั่วโมงแล้วเราก็นั่งรถบัสมาอีกชั่วโมงหนึ่งเชื่อว่าเดินทางตั้งแต่กรุงเทพคือประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วอะคือน่าจะเกิน24ชั่วโมงแล้วนี่คือห้องนอนของเราคืนนี้ก่อนที่เราจะนั่งรถต่อไปเดินป่าพรุ่งนี้นี่ห้องน้ำใครบอกห้องน้ำจีนแย่นี่ต้องคิดใหม่นะนี่คือดีมากเลยนะนี่คือสะอาดแล้ว บ้านน่ารักมากเลย เขามี มัลเบอรี่เต็มเลย อันนี้น่าจะราสเบอร์รี่เป็นต้นราสเบอร์รี่แล้วเราก็มาพบกับหนึ่งในทีมไกด์โลคอลของเราพอสอจีนคนนี้นี่เองเขาเข้าใจภาษาอังกฤษใช่ไหมไม่เข้าใจตัวจ้ะเดี๋ยวนะ พูดคุยกับคนจีน ใช้แอปพูดจีนกับเขา โอเคได้ใช่ไหมอันนี้กิฟใช้แอปชื่อว่า Interpreter Mode Conversation ใน Galaxy C46 ค่ะความสะดวกก็คือเราสามารถเปิดจอหลักให้ขึ้นเป็นภาษาของคู่สนทนาได้เลยสะดวกมาก你好我很高兴见到你我叫尹子สวัสดียินดีที่ได้รู้จักเช่นกันผมชื่อชาโด Shadow 对尹子 Shadow ชื่อหยินจือแปลว่าเงาค่ะมันใช้ได้จริงนะฟีเจอร์เนี้ยดูหน้าดิว้าวมากพรุ่งนี้ทริปนี้เราสวยตั้งแต่วันแรกเลยปะคะ ใช่ครับ ก็1 ใน 3รู้ที่เทคกิ้งที่สวยสุดของประเทศจีน เก่งเฉยเก่ง ไม่ได้เตรียมเทคใหม่เทคครับ อันนี้คือพี่ซอนคือคนพานำทริปนี้ สวัสดีฮะ เป็นอะไรนะพี่เป็นแอดมินกรุ๊ปอะไรนะ ลุยจีนตะวันตกนะฮะ ใช่ ใช่แล้ว เขินนะ เที่ยวจีนต้องพี่ซอนนะคะเที่ยวจีนแบบแปลก พี่ซอนเท่านั้นพี่ซอน ๆพี่ซอน ต้องการคู่แข่งนะครับช่วงนี้ เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ คือเราเดินกี่วันนะคะ6 วัน เราเดินกัน6 วัน 5 คืน ก็ระยะทาง120 กิโลเมตร มันเท่ากับ ABC เลยเนาะเนปาล ไม่แน่ใจ ใช่ แต่ว่าไม่ได้สูง วัสดุที่เราไป พอวัสดุที่เราไป โอ้แต่ไม่ได้ยากขนาดเนปาลเพราะว่าเนปาลมัน 4,000-5,000เลยนะ อันนี้ 4,000 ใช่ไหม อันนี้ไม่ถึงจุดสูงสุดที่เราข้ามพาคือ3,800เอง โอ้3,800ก็เบา ไอทางที่เราจะไปไอเก1,000เนี่ยแล้วเราจะไปเจอริมทะเลสาบเทียนทางหูทะเลสาบสวรรค์ไอไฮไลท์เป็น1 ไฮไลท์ของที่นี่จริงๆรุ่นนี้สวยตั้งแต่วันแรกนะก็เราจะมีทั้งเดินข้ามพาร์ทแล้วก็เดินในหุบเขาเดินเรียบสันเขาอะไรเงี้ยก็วันแรกก็จะเป็นวิวแบบต้นไม้ทุ่งหญ้าแล้วก็ค่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆในภูเขาก็จะค่อยๆอยู่ในโซนที่เป็นเรียกว่าอะไรนะคือมันจะเป็นเหมือนกับเราอยู่ในใจกลางภูเขาเลยอย่างเงี้ย ๆภูเขาไฟอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ขนาดนั้น เราจะเริ่มตั้งแต่ทุ่งหญ้า เราเข้าไปข้างใน ทุ่งหญ้าแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับเข้าไปข้างในภูเขา เป็นหุบเขา ก็คือแบบอยู่ในวอลเล่อะ ใช่อยู่ในทะเลแล้วก็ทะลุออกมาเป็นแนว เข้าใจละ กึ่งทะเลทรายเลยพอสุดท้ายเป็นอย่างนั้น หลากหลาย ข้ามน้ำประมาณ เป็น100 จุด
เป็นร้อย เป็นร้อยจุดเลย เป็นร้อย พี่ซอนบอกว่าไม่ยากมากแค่ข้ามน้ำมีแค่ข้ามน้ำที่ยากใช่ไหม น้ำก็ประมาณแข้ง แต่ในรูปที่พี่ส่งมาไม่ใช่แค่นั้นในรูปที่ส่งมาคือรูปที่พี่ส่งมา คือ เอว ครึ่ง เอวเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเราติด แล้วแต่ปริมาณน้ำฝนใช่ไหม แล้วแต่ปริมาณ ใช่ น้ำฝน แต่วันนี้ร้อนมากก็เลยรู้สึกว่าก็อยากให้ฝนตกเหมือนกันเพราะว่ามันร้อนสุดๆเลย น้ำมันก็เย็นเนาะมันละลายมาละลาย คนที่ไหนอะคนที่ไหนอะ หลังกินข้าวเสร็จเราก็ไปเดินเล่นในเมืองกันค่ะ อากาศร้อนแล้วก็แห้งมากๆ เราก็เลยแวะไปกินไอติมที่เป็นไอติมร้านดังของที่นี่ อร่อยไม่อร่อยก็ดูหน้ากันเอง ทุกคนนะฮะทุกคนครับผมอันนี้แคมป์4ของเรานะครับ โอ้หัวจะปวด ผังเมืองของเมืองนี้เป็นรูปแปดเหลี่ยมค่ะกิ๊บลองไปเปิดแมปดูก็แปดเหลี่ยมจริงๆ และที่เพิ่งสังเกตก็คือเขาไม่มีไฟจราจรด้วย ที่นี่มันเป็นอะไรนะพี่ซอนที่เนี่ย นั่นน่ะสิ คราวที่แล้วมาดูกำลังจะเดินเข้าแต่มันมีการแสดงแล้วสาวเขาสวย อ๋อ ทุกคนก็เลยหยุดพี่ก็เลยหยุดด้วยเลยไม่รู้เลยก็เลยต้องมา เออ ดูอยู่นะครับ มีไอดูอยู่ ฮะ มีไอดูอยู่นะครับ คลิปเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอเรามันคนละครอบครัวด้วย พอเริ่มค่ำๆเนี่ยทั้งเมืองก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย คนออกมาทำนู่นทำนี่กันเต็มไปหมดยังกับว่ามีเทศกาลอะไรสักอย่าง แต่เปล่านะ เขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกวันชิลมากๆ ตอนนี้กี่โมง3:40 อันนี้คือจะ4 ทุ่มแล้ว จริงๆก็อยากอยู่ต่อแต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้า เพราะงั้นกลับไปนอนดีกว่าเช้าวันต่อมาเรายังไม่จบกับการนั่งรถค่ะ วันนี้เราตื่นตี 5นั่งรถอีก3ชั่วโมงไปยังจุดเริ่มเดิน ผ่านไป1ชั่วโมงเราก็มาแวะจอดเข้าห้องน้ำกัน แล้วตรงนี้คือวิวทุ่งหญ้าสวยมาก พี่บอกว่านี้ยังไม่สุด อันนี้เป็นแค่ทางเข้านะ ทางเข้าแบบซอฟๆนะ อันนั้นจะเป็นทุ่งหญ้าคาราจินนะ เป็น1 ใน 3ทุ่งหญ้าที่สวยที่สุดของประเทศจีนนะครับฝั่งนู้น อ๋อหมายถึงว่าต้องข้ามไปใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม นั่นแหละข้างหน้าเรา อ๋อที่เราเห็น ใกล้ๆเลย ที่เราเห็นตอนนี้คือยังงั้นๆฮะ อันนี้คือ น้ำจิ้ม ธรรมดาเป็นวิวข้างทางทั่วไป อำเภอไม่ลาน้อย เวลาน้อยอะไร อันนี้ก็คือดอยขุมคำ ดอยขุน กม9นะ ตรงนู้นใช่ ใช่ จุดเริ่มเดินที่ข้างในอยู่ คือเราจะเห็นตรงภูเขาหิมะนั่นเลยปะ โอ้แน่นอนเราต้องไปนู้นนะอยู่เนี่ยบริเวณนู้น อ๋ออันคือจุดเริ่มเดินก็ตรงนั้นเลยปะคะแบบว่า น่าไม่รู้ว่าจะไกลกว่าหรือเปล่านะ เพราะว่าเราต้องอีก2ชั่วโมงไง แต่ยังง่วงอยู่แล้วเมื่อคืนกิ๊บนอนไม่ค่อยหลับ เนาะเมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็ตี ตี ห ห นึ่ นึ่ ง งแต่หลับไม่หลับด้วยจริง แล้วก็ตี 5ต้องตื่น เมื่อคืนผื่นขึ้นที่นอนไม่หลับเหมือนมันเจออากาศที่จีนแล้วมันช็อกไปหน่อย ใช่ครับเดี๋ยวเราก็อากาศก็จะต่ำลงเรื่อยๆอีก ตอนแรกพี่บอกว่ากิ๊บจะถูกนอนติดลบมาแล้วพี่บอกว่าสบาย15 องศา เออ เขาบอกว่าจะติดลบ น่าจะมีโอกาสแน่นอน น่าจะติดลบเพราะฝนตกเราจะเจอฝนไหมคะ I feel like I มีโอกาสเจอครับมีโอกาสเจอมีโอกาสเจอทั้งหมดเลยฝนลูกเห็บแต่หิมะไม่ตก เลย ห เห ร ร อ อก ก็ปอกแปกเลย อาจจะเจอนะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ที่ดูในคลิปมาก็มีคนถ่ายลูกเห็บตลอด แล้วถ้าเราเจอลูกเห็บเราต้องทำไง เข้าเต็นท์ ไม่เดินกางเต็นท์ ส่วนใหญ่จะเจอที่แคมป์ที่แคมป์2 เอาตอนเย็น พราะมั ตอน สูง เช้าอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ใช่ครับส่วนใหญ่เจอตอนเย็นตอนเช้าไม่เท่าไหร่ ทริปนี้กิ๊บใช้ Galaxy C46 ถ่ายรูปทั้งหมดเลยนะคะ หลักๆก็คือตั้งใจเอามาใช้ฟีเจอร์ภาษาแหละ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆก็เลยใช้ถ่ายรูปด้วยเลย เพราะว่ารุ่นนี้ถ่ายได้50 ล้านพิกเซลแล้วสีสวยกว่าเดิมด้วย หลังจากนั้นเราก็ขับรถท่ามกลางทุ่งหญ้าสวยๆไปอีกชั่วโมงนิดๆแล้วก็แวะที่หมู่บ้านของคนเลี้ยงม้า เพราะว่าสัมภาระหลักๆของเราเนี่ยเราจะให้ม้าช่วยแบกเสื้อผ้าก็คือต้องเผื่อขากลับด้วยเพราะว่าขากลับเราจะไม่ได้แวะกลับทางนี้แหละ เราอยู่ตรงนี้กันพักใหญ่เลยค่ะกิ๊บก็เลยเอาแอป Interpreter มาเล่นกับพี่ซอนแก้เบื่อบ้างเพราะพี่ซอนเขาพูดจีนได้ 他们在修路以后能开车去 พวกเขาสามารถขับรถได้หลังจากซ่อมแซมถนนอ๋อแปลว่าเดี๋ยวเขาจะทำถนนเข้าไปข้างในแล้ว ตอนนี้เรายังเดินอยู่เรายังต้องเดินอยู่ใช่ปะ 对ใช่ จริงกิ๊บสนุกกับการใช้แอปนี้มากเลย ก็เลยลองภาษาญี่ปุ่นบ้าง コーヒー一緒に飲みませんか
ไป じゃあ行きましょう งั้นไปกัน โอ้ย เรามาจริงแต่เราเจอคนญี่ปุ่นว่ะ วาร์ปมาที่จุดเริ่มเดินกัน กับร้านข้าวเหมือนกัน กินข้าวกันแล้ว ใช่ อร่อยมากเลยพิมพ์กันแดดไหมคะ โบกแล้วเรียบร้อย ไม่ทันไรหน้าลอกแล้วแดดแรง อันนี้คือทำอะไรกันนะคะ ขอโทษที แล้วก็ใช้ส่องกระจก ทางครีมทิปอ๋อ ใช้แว่นเจเป็นกระจก ครีมทิป เอ็นดูทริปนี้ไม่ค่อยสวยเลยทริปนี้มันแบบคือหมายถึงว่าสภาพคนถ่ายมันก็จะลุงลังหน่อย เอาชิวๆแล้วกันเนาะอันนี้เราแวะทำอะไร แวะ register ค่ะแล้วก็จะมีการให้ลงนามเซ็นเอกสารเนื้อหาก็ประมาณว่าถ้าเป็นอะไรไปจะมาไม่ฟ้องแล้วถ้าเกิดไปซื้อที่เอาเหรียญของ แต่เมื่อกี้เขาอ่ะให้ปั๊มด้วยเลือดม้า ถามจริง จริงที่เราปั๊มมามันคือเลือดม้า ไอ้ที่นิ้วเรานี่คือเลือดม้าเหรอ ใช่ โอ้ ดม no ดูได้กินข้าวยังติดมือเลย จริงเหรอวะ เดี๋ยวเชื่อนะ ตลกแล้วเราจะเชื่อแล้วนี่ทุกคนก็อยู่ที่ร้านสดภูกระดาวนะฮะ อันนั้นคือม้าและสัมภาระของแก๊งเราไอ้ม้ามันก็ยังดูสุนทรีอยู่นะมันยังแวะกินหญ้า นี่คนจีนใช่ทั้งหมดเป็นคนจีนแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนแถวเนี้ยก็เป็นคนคาซัคคือคนคาซัคเกอร์อะไรอย่างเงี้ย จะให้ดูไงว่าเรากำลังพูดถึงคนเหล่านี้อยู่ใช่ไหม นี่ไงคนอยู่นี่ คนเหล่านี้ ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้นะ เยอะนคนนี้นี่ คาซัก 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 Yeah I look Kazakh ๆจะแบบหน้าเอเชียแต่ว่าตาสีทอง เป็นเอเชียหน้าคมนะ ใช่ หน้าเท่อะ ตาสีทองน้ำตาล ตาสีทองจริงด้วย พอออกจากป่ามาก็เริ่มเป็นทุ่งหญ้าสวยมากเลย แต่ว่าร้อนสุดๆ ไม่ลูกนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย นี่สวยอ่ะ ไงล่ะฉันหยุดอยู่คนเดียวคนอื่นไม่หยุดเลย ระหว่างเดินมีช่วงหนึ่งที่มีนกเหยี่ยวมาบินรอบๆค่ะ เป็นโมเมนต์ที่กิฟประทับใจมากๆ Red Oh no และนี่คือแคมป์ของเราคืนนี้ คือตอนแรกเขาบอกว่ามันเดิน16โลใช่ป่ะ จริงๆแล้วมัน22โล ตอนนี้เหนื่อยมากเพราะว่าเมื่อคืนกิฟก็แทบไม่ได้นอนเลย ขอนอนก่อน How's the bread เอามาเดี๋ยวเอาไปล้างให้สิ Edible It's calories let's keep it at that Okayว่าไงขี้อายนะเราเดี๋ยฮะขี้อายนะอืม วันนี้ฟ้าครึ้มตั้งแต่เริ่มเดินเลยค่ะ ก็ดีตรงที่ไม่ร้อนมาก แต่ว่าฝนก็น่าจะตกแน่ๆ อันนี้ทุกคนกำลังถ่ายรูปแก้วกับพี่โทนี่อยู่สองคนนี้คือไม่ต้องสืบขึ้นกล้องสุด เป็นชุดที่ถ่ายรูปคืนมากทั้งคู่เลย อุปกรณ์พร้อมเลยด้วย ดีแล้ว เห็นมามอนไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยววงให้ ในคลิปเปิดเนี่ยน้องเดินอยู่เห็นเปล่าน้องหันตูดให้ ๆ ถึงตอนนี้ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้ว วันนี้เรามีข้ามพาสกันด้วยคำว่าข้ามพาสก็คือการเดินข้ามช่องเขานั่นเอง มีข้ามน้ำด้วยนิดหน่อย จังหวะเนี้ยกิฟซุ่มซ่ามตกน้ำไป1กรุ๊ป จิ๊บทำไมถอดรองเท้าคะทำไมเท้าเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้ตกน้ำไปหน่อย ไม่หน่อยเหยียบก้อนหินแล้วก็หินมันแบบอย่างเงี้ยก็โอ้มเข้าไป เป็นไงบ้างครับทริปนี้ สบายมาก easy โอ้ยเนี่ยนักกล้ามของเรา ไหนเบ่งกล้ามดิเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยเร็ว
นี่สกิดนิดเดียวขึ้นแล้วนะ เร็วไม่แล้วทำอย่างนี้ทำท่าอย่างนี้ เห็นกล้ามน่องเหรอ คนเขาอยากเห็นกล้ามเร็ว อันนี้นะครับ ดู พี่ใหม่ ซัดๆนะครับ พี่ใหม่เขาแบบ ตอนแรกเหยียบหินแล้วก็ตกน้ำใช่ไหมรองเท้าก็เปียกสองข้าง สักพักตกโคลนมันดึงไม่ได้นะ slowly no it cannot no please no ขากิฟติดค่ะ โคลนมันดูดแน่นมากแล้วจมลึกถึงเข่าเลย ไกด์ก็พยายามจะดึงจะกระชาก แต่ว่ากิฟยิ่งเจ็บกว่าเดิม ติดอยู่พักใหญ่เลยต้องค่อยๆ ขยับขามันถึงจะหลุด และโคลนที่ติดขาคือเหนียวหนักแถมเหม็นอีกต่างหาก พี่กิฟดูมีคลิปพี่กิฟตอนที่โดนโคลนดูดอะ มีอารมณ์ถ่ายคลิปเหรอ มีเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ ได้ใช้จริงด้วยขอบคุณน้องดิวมาณที่นี้ค่ะเอาจริงพอตกน้ำแล้วตกโคลนต่อเนี่ยกิฟก็เริ่มเซ็งและยิ่งหันไปเห็นว่าคนที่เดินตามมาทีหลังที่ไม่ได้เดินตามไกด์เขาเดินไปอีกทางที่ไม่ต้องเจอโคลนยิ่งเซ็งกว่าเดิม แต่หนทางยังอีกไกลต้องไปต่อ ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราต้องขึ้นแบบบนนู้นนู่นสันเขาเลย เห็นคนเดินไหมตัวจิ๋วตัวจ้อย ทีเนี้ยไกด์ผู้หญิงที่เขาเดินมากับกิฟเนี่ยเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราก็เลยสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องทีเนี้ยเมื่อกี้กิฟก็เลยเอา Galaxy C4 มาแล้วก็เปิดแอป Interpreter เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งกิฟก็โอเคแล้วสักพักเขาบอกว่าฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนั่งพักตรงนี้ก่อนเข้าห้องน้ำแล้วใช่ไหม 你上厕所了吗？我上厕所了。ฉันไปห้องน้ ดีใจด้วย ำ我为你高兴。不用紧张，有我们在呢。โอ้ เขาแปลว่าอะไร อย่าไปกังวลเลยนะเราอยู่ที่นี่ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกัน 谢谢你们在一起。对，我们在一起。OK。ด้วยกัน 明天他要骑马吗？ โอ้ซึ้งอ่ะซึ้ง โอเค เพื่อนเรียกว่าอะไรภาษาจีน เพิ่งโย เพิ่งโย 来，เพิ่งโย จากข้างล่างถึงข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เราก็เจอทั้งฝนตกเจอทั้งหมอกลงอากาศงงมากและทางก็ชันด้วย อันนี้มันดูพอเดินไปดีนะ จริงสุดๆโหพอขึ้นมาถึงข้างบนก็เจอเพื่อนๆที่เดินนำมาก่อนกำลังเต้นกันอยู่ น่าจะหนาวแหละในที่สุดก็ถึงผาเซิร์ฟนะคะคือแบบแทบทุกช็อตเลยนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยคือต้องข้ามผาได้แหละตรงนี้ต้องลงเขาได้แหละคือทุกตั้งแต่ตอนเมื่อเช้าแล้วรู้สึกว่าโดนหลอกเรื่อยๆจะถึงแล้วจะถึงจุดข้าม พา ผา ร์ทมึงตอนแรกนึกว่าพาร์ทแล้ว คือเหมือนว่าข้ามพาร์ทมันคือข้ามเขาแล้วก็เป็นขาลงใช่ไหมแต่นี้คือขึ้น จนไม่เห็นทางผมเห็นทางลงเลย ขึ้นจนแบบว่านึกว่าจะถึงแล้วอ่ะก็ยังไม่ถึงก็ยังขึ้นต่อแต่คุณต้องดูวิวนะ เห็นแล้วมันชื่นใจเหลือเกิน 这里是不是很好看？ ที่นี่มันดีไม่ใช่หรือ ใช่ที่นี่สวยมาก 是啊这里真的很不错这里是新疆的顶级徒步路线。 นี่คือเส้นทางเดินป่าอันดับต้นๆของซินเจียง ฉันดีใจมากที่ได้พบคุณ ๆ ฉันก็เช่นกัน 我也是耶！ อยู่ตรงนี้แล้วมองเห็นแคมป์ข้างล่างแล้ว ถ้าไม่เห็นเดี๋ยววงให้ดู มันดูไกลใช่ไหมมันดูไกลเนาะเพราะมันก็คงไกลแหละ เห็นเต้นแล้วมีกำลังใจขึ้นมากิฟเนี่ยมีกำลังใจขึ้นอยู่ มีที่หมายแล้วตอนแรกเดินท่ามกลางหมอกมันเหมือนกับว่า ไม่เห็นทางออก เมื่อไหร่มันจะมีที่ไปสักทีวะมันจุดหมายปลายทางอันนี้มัน นี่ทริปนี้ เราเดินมากี่โลอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าถึง20นะ ไม่น่าถึง ว่าไม่ถึงใช่แต่ว่าลงนี้ไปอันนั้นไม่แน่แต่ว่ามันอาจจะไม่ยากแล้วไง แล้วตรงนี้เราก็เดินลงกันยาวๆค่ะ แต่หลังจากตกโคลนเนี่ยกิฟก็เจ็บเข่าซ้ายขึ้นมา เดินขึ้นเดินลงเดินลาบเจ็บหมดเลย จากที่เซ็งอยู่แล้วก็คือเซ็งกว่าเดิมวิวสวยๆก็ปลอบใจไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่าถึงแคมป์แล้ว ดูสภาพเละเทะไปหมด
ต้องกล่าวว่าหนีเข้าป่ามาคลายเครียดครับ เป็นไงเราเครียดกว่าเดิม ทริปนี้กิฟไม่พร้อมเลยค่ะ ไม่พร้อมทางกาย ไม่พร้อมทางใจ คือเหนื่อยใจจากงานมาตั้งแต่ก่อนเริ่มทริปแล้วทางที่ไกลกว่าบรีฟทุกวัน อากาศที่หนาวกว่าที่แพลนไว้ หนาวจนนอนไม่หลับเกือบทุกคืน ตกน้ำตกโคลนเจ็บขาอีก กิฟไม่เคยมาเดินป่าและคิดถึงบ้านขนาดนี้เลย แต่ว่านี่ยังไม่ใช่วันที่แย่ที่สุดด้วยซ้ำ เห็นละถ่ายแล้ว เช้าวันนี้เรามีฝูงแกะมาต้อนรับค่ะ ตื่นมาเจออากาศดีๆแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นมานิดนึง ไปดูกันต่อ ทางช่วงแรกของวันนี้เป็นขาลงค่ะ วิวข้างทางเป็นทุ่งหญ้ากับภูเขาเดินกันแบบเพลินๆเลย แพลนของวันนี้คือเราต้องเดินลงไปเจอกับคาราวานม้าข้างล่าง แล้วเราทุกคนก็จะขี่ม้าขึ้นเขาไปที่แคมป์เพราะว่าเดี๋ยวจะไปไม่ทัน เห็นอากาศสดใสแบบเนี้ยสดใสไม่นานหรอก พอลงไปถึงข้างล่างเนี่ยเราก็เริ่มมีต้องข้ามลำธารบ่อยขึ้นเรื่อยๆแต่เพราะว่าฝนตกน้ำก็เลยแรงแล้วก็สูงกว่าที่คิด สูงจนทางเดินหายไปเลยไกด์พยายามจะหาเส้นทางอื่น แต่ว่าอีกทางก็ชันเกินไป แล้วเราก็จะไม่สามารถไปถึงแคมป์ได้ทันเวลาก่อนมืดขี่ม้าตอนกลางคืนบนเขามันอันตรายมากๆเราก็เลยต้องทำแบบนี้เราต้องปีนกำแพงหินค่ะขาเจ็บก็ต้องปีนให้ได้เพราะไม่มีทางอื่นให้ไปแล้วกลัวตกน้ำแบบคือมันต้องไต่อย่างเงี้ย ตายแบบ มันก็แบบไต่หน้าผาหินน่ะที่แบบมันมีทรายไงแล้วมันก็แบบไม่แน่นอ่ะแล้วเราต้องแบบปูดอย่างเงี้ยจริงอ่ะเขาก็จับขาตัวแบบขาก็ไม่ไปอ่ะจะวูบพอถึงม้ากิฟก็ไม่มีอารมณ์จะถ่ายคลิปแล้วค่ะใครไม่เคยขี่ม้ามาก่อนก็ต้องขี่ม้าให้ได้เดี๋ยวนี้โคตรเก่งเลยเช้าวันนี้สดใสจนเหมือนเมื่อวานแค่ฝันไป แต่วันนี้ขารู้สึกดีขึ้นเพราะว่าได้ยายาอะไรก็ไม่รู้ยาของจีนแต่ว่าวันนี้ขอเขาไว้ว่าขอนั่งมาทั้งวันอาจจะพรุ่งนี้ด้วยก็อาจจะได้พักแต่เมื่อวานนั่งมาก็เร้าใจอยู่นะเพราะว่าคนนำม้าเมาเหล้าแล้วก็ดูมึนๆแล้วม้าก็แบบงงๆบอกไม่ถูกมากิฟมีแบบดื้อวิ่งจะแซงตัวหน้าอยู่รอบนึงเกือบแล้วเกือบตกม้าอีกอย่างแล้ววันนี้เราจะได้เห็นทะเลสาบที่เป็นปลายทางของเราแหละลำบากขนาดนี้ต้องสวยแล้วนะ วันนี้กิฟนั่งมาคนเดียวค่ะอยู่กับพ่อลูกคู่นี้ตอนแรกเพื่อนๆเขาก็เป็นห่วงกันเพราะว่ากิฟพูดจีนไม่ได้กิฟบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ 446 ช่วยแปลหิวใช่ไหมหิวมากไหมตัวนี้คือตัวที่กิฟจะขี่วันนี้ค่ะให้น้องเติมพลังก่อนหลังแพ็คของเสร็จเราก็เริ่มออกเดินทางทีมม้าออกช้ากว่าทีมเดินประมาณ 2-3 ชั่วโมงแต่ว่าด้วยความเร็วม้าแป๊บเดียวก็ตามทันแล้วจังหวะนี้คือเพื่อนทุกคนหันมาถ่ายรูปกิฟกันใหญ่เลยเอ้ยลูกสาวหัวหน้าเผ่ามาแล้ว วันนี้รู้สึกมันเป็นเจ้าหญิงในเทพนิยายเลยค่ะวิววันนี้เป็นป่าสนสลับกับทุ่งหญ้าสลับกับทุ่งหินชิลมากๆพ่อลูกคู่นี้เขาก็ชิลนะเขาก็ให้มาแวะกินยุ่งกินหญ้าอะไรตลอดทางเลยลงตอนแรกกิมนึกว่าเขาจะให้เข้าห้องน้ำตรงนี้จริงๆคือเขาถามว่าอยากจะพักขาไหมกินแล้วบอกไม่เป็นไรไปต่อเลยภูเขาข้างทางก็คืออลังการขึ้นเรื่อยๆแล้วมันสูงมาก
กิ๊บไม่เคยอยู่ใกล้ภูเขาที่สูงจนต้องเงยหน้ามองขนาดนี้เลยหลังจากนั้นไม่นานในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายที่เรารอคอยสวยขนาดนี้ยังต้องบรรยายอะไรอีกไหมคะสภาพหัวที่ไม่ได้สระมาหลายวันทริปล่าสุดที่กิ๊บเดินป่าคือที่มานัสลูที่เนปาลรอบนั้นก็เหนื่อยแต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่รอบเนี้ยดันบาดเจ็บแต่เมื่อวานทางน่ากลัวจริงๆคือกิ๊บกลัวมากๆกลัวจนแบบอารมณ์มันไม่ได้แล้วอะจะร้องไห้อยู่ทุกย่างก้าวแต่พอวันนี้ได้นั่งมาแล้วก็รู้สึกดีขึ้นแล้วทางวันนี้มันก็ไม่ได้ยากมากก็เพลินดีปกติเวลากิ๊บมาเดินป่าเนี่ยกิ๊บจะรู้สึกว่าได้พักสมองคือโอเคเหนื่อยกายแต่ว่าสมองได้พักแต่รอบนี้ไม่ใช่ รอบนี้เหมือนเครียดกว่าเดิมแต่ข้อดีคือคิดถึงบ้านมากและคิดว่ากลับไปก็คง appreciate ทุกอย่างที่มี appreciate เตียงอุ่นๆน้ำอุ่นๆมันลำบากมากจะได้ซาบซึ้งในสิ่งที่มีนี่น่าจะอีกนานแล้วกว่าเพื่อนๆจะมาถึงดูจากเนินเขานะไม่เป็นไรมีเวลานั่งพูดคนเดียว Hello Where are you from? Thailand Yeah You live here I mean you're Chinese No I can say 我是泰国人 That's all อยู่เขาก็หันมาพูดภาษาอังกฤษใส่กิ๊บงงเลยไม่พอเดินขึ้นมาขอถ่ายรูปด้วยบอกว่า you are so beautiful หน้าสดหน้าไม่ผมไม่ได้สระแล้วยังมีคนชมว่าสวยก็ปลื้มแหละ Can you speak English No นี่ฮาวโอ้น่ารักจังอยู่น้องเขาเกาลูกแพะไม่กิบอุ้มน้องเหมือนหมาเลยน้องน่ารักมากน้องชายคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันดูสิเขินใหญ่เลยกิฟนอนงีบรอเพื่อนๆในเต็นท์ระหว่างฝนตกค่ะอากาศที่นี่เปลี่ยนเร็วมากเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกแต่ไม่นานสมาชิกกลุ่มแรกก็มาถึงได้ลูกสมุนเพิ่มแล้ว เฮ้ดีใจด้วยได้ถึงเร็ว โอ้ยดีใจมากอยู่ตรงนู้นอ่ะชั่วโมงนึง ชิวจัด แล้วไม่คือตอนแรกหาแคมป์ไม่เจอ อ๋อแค่มันหลบมุมอยู่นะ เราอยู่ไหนวะ เย่มีสมุนงอกมาหนึ่งไปออนโอ้โห พี่โทนี่เอากลับ ว่าแล้วก็เซลฟี่กล้องหลังกันสักหน่อยมาไหมว่าไงสุดหล่อสุดหล่อได้ข่าวมีคนขี่ม้าได้ข่าวมีคนขี่ม้าช่วยเหลือเด็ก Are you okay? Good. Right. Good. Oh, my welcoming host. Oh, he has a tick. แป๊บๆฝนตกอีกแล้วค่ะ จริงๆเห็นสายรูปด้วยแต่ว่ากิฟถ่ายรูปไม่ทันพอพระอาทิตย์ตกเนี่ยฟ้ามันก็กลายเป็นสีนวลๆแบบนี้เลยเป็นแสงแบบที่กิฟชอบที่สุดแล้วพรุ่งนี้ใครขี่ม้าบ้างคะยกมือพี่แม่ไม่ขี่หรอ กิฟค่ะคุณกิฟพี่แม่ไม่ขี่เหรอ น่าจะไม่ครับ ยังไม่ยังสู้ มาไหมคะจริงๆ สุดๆค่ะ ไม่ได้อยากจริงๆก็ไม่ได้อยากขี่อะแต่ว่าเห็น แต่วันสุดท้าย ไม่รับใช่ไหม บรรยากา คะ ศ รับม้ามันไม่เหมือน ยังไงดีงั้นลุยด้วยกันหรือยังไงหรือเรื่องมา ประมาณไหน เขาบอกว่าตรงนี้ คิดว่าประมาณแค่ ออกไป
อย่างน้อยก็มากสุดก็ประมาณนี้แหละ เดินเอา งั้นไม่เอามาเนาะ ไม่เอาเลย จ้อคนจริงคนจริงว่ะ อันนี้แกงขี่ม้าพรุ่งนี้ เจอกัน เจอกัน เราอ่อนแออยู่แล้ว เราจะไปทำแกร่งทำไมเนาะ วันนี้อยากทำแบบพี่กิฟบ้างอ่ะ ตอนพี่กิฟเดินผ่านก็อย่างเงี้ย มันฟีลกู๊ดอยู่นะ บ๊ายบายอย่างเงี้ย ฝากโทษเสีย โคตรรู้สึกดี วันนี้เป็นวันที่ทุกคนดูมีความสุขที่สุดและรวมถึงกิฟด้วย แต่การเดินทางยังไม่จบค่ะ ยังเหลืออีก 2 วันต้องไปต่อ แล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้คือวันที่ยากที่สุดด้วย เช้าวันนี้เราตื่นกันมาด้วยเสียงวัวค่ะ วัวร้องดังมากก้องไปทั้งทะเลสาบเลย วันนี้ทีมเดินเขาออกกันไปตั้งแต่เช้าตรู่ส่วนทีมม้าเราออกกันเที่ยงเนี่ยก็เลยมีเวลาโอเอดูวิวกันอีกครึ่งวัน แล้วแสงเช้าคือเวอร์มากดูดิ พ่อลูกคนคุมม้าเขาบอกว่าให้เราเดินนำไปรอที่อีกฝั่งของทะเลสาบก่อน เพราะว่ามันมีจุดที่ไม่สามารถขี่ม้าข้ามได้ เราก็เลยมารอแล้วรอเล่ารออยู่นั่น ก็ยังไม่เห็นวี่แววคนม้าจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราโดนทิ้ง โทษนะคะ อันนี้ใช่ทีมขี่ม้าปะคะ ผู้ประสบภัย นี่ทีมขี่ม้าแน่นะไหนมาช่วยเราหน่อยเมื่อกี้เป็นไงเราออกจากแคมป์มาเราไปกินมาม่า ไปกินมาม่าซึ่งกินมาม่าเสร็จปุ๊บคนขี่ม้าเขาบอกว่าให้เราเดินไปรอ เราก็เดินมารอนึกว่าเดินรอตรงนี้สรุปคือตอนที่เราถึงจุดที่เรารอเนี่ยแล้วเราก็คิดว่าเขาอาจจะมารออยู่อีกฝั่งนึงเราก็เลยเดินข้ามมาเพราะว่าตรงเนี้ยม้ามันไม่สามารถเดินได้เราไม่สามารถขี่ม้าได้เพราะฉะนั้นก็เลยเดินมาสรุปตอนนี้ก็คือรอโดยที่ไม่รู้ว่าม้าเราไปแล้วหรือว่าอยู่ตรงนู้นหรือกำลังมาหรือยังไงแต่คือจากแคมปิ้งมาถึงจุดที่ขึ้นทางชันอันเนี้ยมันก็นั่งม้าได้ไงเขาสามารถมาพร้อมเราได้ใช่เดินผ่านมุมถ่ายรูปที่เหมือนจราจรติดขัดคนเยอะมากคนขี่ม้าก็ไล่แบบตะโกนเสียงดังหยาบคายแต่เราฟังไม่ออกหรอกนะก็ไล่แบบว่าไปหยุดเดินถ่ายรูปคือถ่ายรูปไม่ได้ทั้งที่เป็นหนึ่งในมุมไฮไลท์ก็ใช่เล่นนะแต่วันนี้ร้อนมากร้อนเอาเรื่องอยู่นะวันนี้ผมสวยใช่ผมสวยเห็นผมยัง ลดความเหวี่ยงไปได้ด้วยความฟุ้งฟิ้งเปาทำให้แดดร้อนมากค่ะแล้วเราก็ไม่เห็นวี่แววของทีมม้าเราเลย ทุกคนเริ่มคิดแผนสำรองกันจะโบกม้าไปหรือจะเดินกลับไปที่แคมป์เพื่อขอความช่วยเหลือดีกี่โมงแล้วคะตอนนี้บ่ายโมง15 นาทีแล้วค่ะแล้วเขาบอกให้เราออกมากี่โมงเขาบอกให้เราออกมาตั้งแต่ 10:30 ถึง 11 โมงบอกว่ารีบๆมารอเลยนะแต่เราไปถึงประมาณเที่ยงได้ไหมประมาณเที่ยงรอเขามาชั่วโมงนึงระหว่างรอไม่มีอะไรทำกิฟก็เลยเอา C46 มาตั้งถ่าย Time Lapse แก้เบื่อหลังผ่านไปชั่วโมงกว่าๆในที่สุดเราก็เห็นม้าของเราแล้วค่ะม้ามาแล้วนี่ไงบอกแล้วว่าเขาแพ็คของช้ามากๆเดี๋ยววันนี้เราข้ามพาสกันอีกรอบทางช่วงแรกวันนี้จะเป็นหินร่วนๆตลอดทางเลยค่ะเหมือนหินก่อสร้างแต่ว่าสูงมากแบบไม่จบไม่สิ้นระหว่างทางมีผ่านน้ำตกอันนี้ที่สวยมากๆแต่ว่าเราไม่ได้แวะวันนี้เขาปล่อยให้แต่ละคนคุมม้าของตัวเองเลยค่ะเพราะว่าหินมันร่วนมากถ้าเกิดว่าม้าตัวหนึ่งล้มเนี่ยมันจะดึงพากันไปหมดมาเดินป่าแต่ได้สกิลใหม่คือขี่ม้าบนภูเขานะไม่นานเราก็ตามเพื่อนๆทันค่ะทุกคนเก่งมากๆคือกิ๊บเห็นทางแล้วกิ๊บท้อแท้เลยยังขี่ม้าก็เมื่อยจับเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าวันนี้ยากที่สุดมันไกลจริงๆแล้วชันด้วยช่วงเนินสุดท้ายทีมม้าต้องลงเดินค่ะเพราะว่ามันชันเกินไปขี่ม้ามันจะอันตรายเพราะทางมันก็เป็นหินร่วนๆด้วยเดินมาจากตรงนู้นนะคนม้าบอกว่าขึ้นไป200 เมตรแล้วไปเจอกันข้างบนแต่กิ๊บว่าเกิน200 เมตรเกิน200แน่ๆเขาบอกว่า200แต่ว่า400ถึงครึ่งโลได้มั้ยว่าครึ่งโลป่ะครึ่งโลนึงนะชันมากจ้าแม่แต่คิดว่าเกินนะแต่ทางมันชันแบบ90 องศาเลยไปดีกว่า
ไปฝนตกแล้วไป เล่นเอาเหนื่อยนะคะ ตรงนี้คือสูง 3,000 กว่าเมตรด้วยก็เลยเหนื่อยง่ายกว่าปกติ นู่นนะมาเรายออยู่นู่นแหละ หลังจากจุดนั้นก็เป็นขาลงแล้วค่ะ ทีมม้าก็นั่งดูวิวกันไปเพลินๆตลอดทางเลย วันนี้มีข้ามน้ำหลายจุดเลยคิดเลยว่าคนที่เดินเนี่ยน่าจะต้องเหนื่อยกันแน่ๆ ส่วนทีมม้าเซียนนะคุมม้ากันเองเลย โง่เป็นไงล่ะคุมมือเดียวด้วย หลังจากนั้นวิวก็เริ่มเปลี่ยนเป็นป่าสนสลับกับทะเลทรายค่ะ นั่งชมวิวแบบนี้ไปอีกประมาณ2 ชั่วโมง แล้วเราก็ถึงแคมป์ของเรา ถึงแคมป์ไซต์แล้ว แกงน้องม้าเห็นหญ้าเขียวๆแล้วเสียอาการกันหมดเลย น้องน่าจะเหนื่อยกัน เก่งมากเจ้าม้า มันฟังเจมว่ะ นี่ไง เป็นแล้วไงอาชีพเสริม เป็นแล้ว อาชีพเสริม เป็นไงบ้าง ปวดเข่ามาก ปวด เหมือน เข่า แบบความยาวมันไม่ได้ ทีมนี้สุดยอดอะมาทันม้าพอดีเลย สุดยอด ทีมเดินที่เดินเร็วสุดเนี่ยก็มีออนมีพี่โทนี่มีแก้ว แล้วก็เจ๊หงเป็นคนจีนที่มาจอยทริปก็คือเดินเร็วมากเดินเร็วแบบเร็วถึงพร้อมม้าคิดดูแล้วกันสุดยอด แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเป็นห่วงกันว่าทีมหลังสุดจะมาถึงดึกเกินไป แล้วมันมีต้องข้ามน้ำข้ามอะไรแล้ว ถ้ามันมืดแล้วมันจะอันตรายก็เลย ตอนนี้ทุกคนก็ยังเป็นห่วงกันอยู่ว่าจะยังไงดี อันนี้เป็นภาพจากทีมหลังสุดนะคะ ต้องเดินข้ามน้ำกันมืดๆแล้วน้ำก็เย็นมากด้วย แต่ทุกคนก็มาถึงกันได้แบบปลอดภัยเก่งกันมากๆ วันต่อมาที่เป็นวันสุดท้ายของการเดินเนี่ยไม่มีใครถ่ายคลิปแล้วค่ะเพราะว่าวิวเป็นทะเลทรายแล้วมันก็ร้อนมากๆเดินกันเป็นซอมบี้เลยถึงจะมีวันที่เสียน้ำตาบ้าง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันน่าจดจำขึ้นสำหรับกิฟไม่ใช่วิวแต่ว่าคือเพื่อนร่วมทางทุกคนที่น่ารักกันมากๆหลายคนเพิ่งเจอกันครั้งแรกแต่ทุกคนก็ช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันตลอดขอบคุณที่ดูแลกันขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกันคลิปนี้สู้ชีวิตมากยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า